อยู่ที่ไหนครับวันนี้ โอ้อาจ เสียต้อย ยันนุ้ยครับผมสวยครับสวยครับสวย มาทำอะไรครับวันนี้ เที่ยวพักผ่อนครับ เชี่ยว มาดูงานด้วยครับ น้ำเย็นไหมฮะ เย็นครับผมเอาทรายไปด้วยครับ